สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะคุณคะเมนูของเราวันนี้มีข้าวผัดปูนะคะ ปูเยอะมากๆเลยค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะแล้วมีกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะแล้วก็มีข้าวผัดกุ้งแล้วก็มีต้มยำทะเลค่ะน่าทานทั้งนั้นเลยนะคะน่าทานมากๆเลยค่ะต้มยำทะเลเข้มข้นมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณที่ตักให้นะคะ
ร่อยมากๆเลยค่ะอร่อยทุกเมนูเลยนะคะ สุดยอดค่ะบ๊ายบายค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ แล้วกด Subscribe นะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ